มเข้าสู่รายการดราไลฟ์วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาในธีมพาสเทลมากเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยพาสเทลพาสใจเวอร์นะคะตอนนี้เราอยู่กับหนุ่มหล่อสาวสวยจากละครเรื่องม้าหลวงสวัสดีครับสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับหลิงหลิงและปีเตอร์แพนนั่นเองนะคะเป็นทั้งสองท่านเนี่ยเรียกได้ว่าเราเนี่ยได้รับรีเควสกันมามากมายว่าอยากพบเจอคุณทั้งคู่เพราะว่า EP 1 เปิดตัวมาได้อย่างอลังการจริงๆอลังการมากคนหนึ่งก็คือแบบว่าป่วยแบบไม่เลิกเลยฮะคืออลังการพอไหมฮะคือขนาดนั้นคือใจจริงอ่ะดูอยู่บ้านนะคะดิฉันอยากจะส่งยาแก้ไอยาพ่นคลายอยากให้คุณมากๆคือมันขนาดนั้นเราได้เช็คฟีดแบ็กของตัวเองบ้างไหมหลิงหลิงเองอ่ะทุกคนก็แบบเฮ้ยหลิงหลิงเธอเป็นใครในเรื่องนี้อย่างเงี้ยเธอเป็นใครทำไมเธอไม่พูดสักทีฉันเป็นคุณแมนวาดค่ะในเรื่องนะคะฟีดแบ็กหรอก็คือเขาดูว่าเอ๊ะทำไม EP แรกผ่านไปแล้วแต่ว่าหลิงยังไม่พูดใช่ทำไมคุณไม่พูดทำไมคะนี่ฉันเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่คุณจะพูดคุณก็คือเกาะคุณแม่ของปีเตอร์แพนแต่แบบทำไมไม่พูดอะไรเลยเราก็เป็นห่วงเดี๋ยวก่อนพี่รู้ได้ไงว่าไม่ใช่แม่เขาด้วยอุ๊ยเอาล่ะท่านผู้ชมทางบ้านว่ายังไงครับไม่แต่เราคิดว่าคุณต้องแบบมีอะไรสักอย่างมี something ใช่ต้องมีไม่เราก็เดาแบบคนดูเพราะว่าเราดูไปพร้อมกับทุกคนต้องมีใช่ไหมเป็นยังไงใครดูแล้วเดาว่าหลิงหลิงเป็นใครคอมเมนต์กันมาเยอะๆเดี๋ยวเรารออ่านนะคะใครทายถูกได้อะไรครับได้ใจของพวกเราทุกคนและได้ใจของทีมงานทุกคนนะคะได้ไหมได้ความสะใจแหละจริงเอ้ยก็อยากรู้ไงแล้วเขามีชื่นชมความน่ารักของเราอะไรอย่างเงี้ยมีเข้ามาบ้างไหมเยอะอยู่นะเห็นอยู่นะความน่ารักไม่มีค่ะมีแต่ความสวยเขาชมว่าเราสวยครับซึ่งเรายอมรับในจุดนี้ไหมเราก็ไม่ค่ะทำไมไม่ค่ะไม่แต่พยักหน้าไม่ค่ะถ่อมตัวค่ะไม่แต่เรื่องนี้เขาสวยมากนะมีความงามอย่างไทยนะเนี่ยอย่างวันนี้เขาก็แบบแต่งสบายมาเต็มนะคือมองอย่างเงี้ยคือเป็นหญิงไทย 100% ครับค่ะแต่พอเอาเครื่องออกปุ๊บเป็นอะไรเป็นลิงหลิงก็เป็นลิงหลิงน่ารักคือบางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าจริงๆลิงหลิงเป็นคนประเทศไหนเป็นคนนี่แหละค่ะลิงหลิงต่อไปเป็นคนทุกที่บอกไปใช่ความเป็นหญิงไทยก็อาจจะน้อยนิดนึงค่ะแต่พอเวลาแต่งปุ๊บนี่ก็คือนี่ไงมีมาเลยมีคอมเมนต์มาเลยบอกช่วยพูดคุยทักทายแฟนๆชาวจีนหน่อยได้ไหมคะลิงหลิงฮัลโหลนี่ฮาว大家好我是ลิงลิงไหนๆก็ทักทายละชวนดูละครหน่อยชวนดู Royal Doctor ของเรานะคะ Royal Doctor นะคะ王家玉一我们的泰剧有 Mario 还有 Kimberly 主演的泰剧请多多关注我们เฮ้ยแบบเป็นภาษาจีนที่เพราะมากเลยอ่ะติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะนี่ไงด้วยมีคอมเมนต์ถามว่าปีเตอร์แพนคิดว่าลิงลิงสวยไหมแหมจะพูดว่าไม่สวยก็ไม่ได้แล้วไหมอ่ะคือเขาอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดบอกว่าไม่สวยนี่คือเขาอาจจะแบบว่าไม่คือเอาจริงๆครับก็อย่างที่บอกไปแล้วลิงลิงอ่ะคือพอไม่ได้แต่งไทยเนี่ยเขาก็จะมีความแบบเป็นลิงหลิงเป็นตัวลิงหลิงมีความแบบโก้นิดหน่อยแต่พอแต่งตัวปุ๊บอะไรปุ๊บที่ชูเข้ามาบรีฟปุ๊บเขาก็เข้าเป็นคาแรคเตอร์เลยนะก็คือเอาจริงสวยคือพอแต่งแล้วแบบคือเมื่อก่อนเราจะแบบไม่เก็ตเลยว่าเอ๊ะแต่งชุดไทยหญิงไทยอะไรอย่างเงี้ยมันสวยยังไงแต่พอได้มาเห็นอย่างเงี้ยป้าน่ะแล้วเราหล่อไหมชอบกันบอกว่าชอบกันถามทันทีเราชมเธอแล้วนะลิงลิงเธอว่าไงรอขอบคุณครับแค่นี้พอใจแล้วเราไปคาแรคเตอร์ของพระองค์ชายมีความสุขไปไกลกลับมานิดนึงเนาะโอเคพระองค์ชายคุณก็มีแบบ
คอมเมนต์นะก็มีบอกว่าเนี่ยตัวปีเตอร์แพนเองอ่ะคุณแสดงได้น่าสงสารมากเพราะองค์ชายป่วยจนแบบสาวๆเนี่ยอยากจะส่งยาไปให้คุณถึงวังขนาดนั้นเลยเหรอครับจริงแบบแสดงสมจริงเวอร์คือตอนนั้นทุกคนแบบพิมพ์มาแล้วนะพระองค์ชายจะตุยไหมแกเดี๋ยวแบบพระองค์ชายจะไหวไหมแกยังไงดีเพิ่ง EP 1น่าเสียดายว่ายุคนั้นยังไม่มีแกรมนะฮะถ้าไม่อย่างนั้นป่านนี้ก็ยาอาจจะเต็มวังใช่ยาส่งถึงหน้าวังแล้วคุณหน้าประตูวังแล้วสาวๆเขาว่าก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนๆทั้งบ้านเลยเพราะว่าคือตอนแรกเราก็จะพูดว่าเราไม่ได้เช็คฟีดแบ็กก็ไม่ได้เนาะคือเพราะว่าด้วยกระแสมันมาค่อนข้างแรงคือไม่ใช่แค่เราสองคนคือทั้งเรื่องเลยคือมันเรื่องมันมีความหลากหลายตั้งแต่ EP แรกเลยเมื่อกี้คำถามว่าอะไรครับว่าจะรอดไหมเหรอบอกว่าแสดงได้สมจริงมากแล้วเขามีชมด้วยนะบอกว่าคุณดูเป็นแบบผู้รักมากดีสุดๆที่ฉันชอบคำนี้ต้องขอบคุณนะครับก็คือต้องจริงๆต้องให้เครดิตทางพี่ชุและทางพี่ก้องด้วยคือเราเวิร์กช็อปกันเยอะมากเลยแล้วก็ซีนแรกที่ทุกคนเห็นว่าหอบนะครับก็คือหอบทั้งวันครับคือเราเก็บซีเควนต์ซีเควนต์หอบก็คือซีเควนต์ไม่สบายทั้งวันเลยก็คือเก็บอะไรล่ะเก็บทีเดียวเลยเพื่อให้จบไปทีเดียวแล้วก็เขาก็จะได้เป็นห่วงเราวันเดียวเลยหรือว่าเป็นห่วงทุกวันไม่เราเป็นห่วงเธอทั้งเรื่องโอ้ยเฮ้ยเป็นอะไรกันอ่ะมะม่วงอ่ะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรเป็นคนน่ารักเลยเดี๋ยวก่อนอะไรบอกว่าอ๋อมีคนดูนะคะคือเขาว่าดูละครเรื่องนี้ใช่ปะแล้วก็จะมีเหมือนตอนนี้เหมือนมีเป็นคอมมูนิตี้ของหมอหลวงเลยนะเพราะว่าทุกคนอ่ะดูละครแล้วอ่ะทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยได้สาระมากแล้วแฟนๆเองอ่ะก็มาแชร์ความรู้เรื่องของแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณหรือแม้กระทั่งยาสมุนไพรเนี่ยในทวิตภพนะคะหรือ Twitter ของเราเนี่ยนะคะใช่เราจะเรียกว่าทวิตภพแล้วชาวทวิตภพก็คือเป็นแบบทวิตเตียนชาวทวิตของเราเนี่ยก็น่ารักมากดูละครแล้วก็แบบมาแชร์ความรู้กันใหญ่เลยว่าเฮ้ยเนี่ยในหมอหลวงอะที่มันมีสิ่งนี้คือมันมีจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งบุคคลในประวัติศาสตร์เนี่ยที่เราแบบอ้างอิงมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอกว่าเฮ้ยแกมันไม่ได้ดูแค่แบบเอาสนุกนะเว้ยมันได้ความรู้นะเว้ยแบบเฮ้ยมีสาระนะเรามามีสาระคือไม่ใช่แค่แบบเฮฮาไปวันๆอะไรอ่ะพี่เขาบอกใช่มีสาระอินเนี่ยใช่มีสาระมากคือไม่แล้วเราชอบเราประทับใจขอบคุณทุกคนมากๆที่นอกจากจะให้ฟีดแบ็กของละครแล้วว่าเขายังต่อยอดความรู้แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับแบบคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ด้วยความที่เรื่องนี้เป็นเรื่องหมอหลวงแล้วเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ป่วยเลยนะก็เลยทำให้โชคดีที่ว่าคือมีแก๊งหมอหลวงไม่ว่าจะเป็นพี่ทองอ้นพี่ทองแท้หมอทองคำเขาเข้ามาช่วยรักษาเราพอรักษาปุ๊บมีเรื่องอะไรล่ะเรื่องวิธีการรักษาแพทย์แผนไทยในสมัยนั้นยังมาถึงในสมัยนี้นะยังมีอยู่นะทุกคนแล้วเรื่องสมุนไพรเนี่ยคือตัวยาไม่ว่าจะเป็นยานัดที่แบบปุ๊บเข้าจมูกเนี่ยจริงๆนะในเรื่องนั้นอะทำจริงแล้วก็สูดลมเข้าไปจริงก็คือจมูกโล่งสบายเราก็คือเหมือนได้อานิสงส์ไปด้วยในตอนนั้นใช่คือแล้วพอชอบด้วยความที่ว่าพอทุกคนดูแล้วอะคือไปทำรีเสิร์ชกันต่อชาวทวิตเตียนไปรีเสิร์ชข้อมูลกันมาต่อแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่ามีส่วนร่วมในการดูหมอหลวงไปด้วยกันคือได้ความรู้จริงๆแล้วของเราก็มีเรื่องอะไรครับความเป็นหญิงไทยเรื่องอาหารด้วยความเป็นสมุนไพรในตัวนี่ไงพอพูดถึงอาหารเป็นยาแฟนๆเขาก็รอชมเมนูโบราณต่างๆที่เราจะได้เห็นในละครใช่ไหมคะมีเมนูอะไรในอนาคตอาจจะในสปอยนิดนึงในอนาคตมีอาหารอะไรนะที่องค์ชายตอนนั้นเรามาเสิร์ฟนี่ใช่มีเมี่ยงกลีบเมี่ยงกลีบบัวใช่เป็นเราทำเองไหมคะมีซีนที่เราทำไหมเราได้ร้อยมาลัยได้หั่นอะไรนะได้เข้าครัวกับเขาบ้างก็มีได้ลงมือแล้วหลิงต้องมีไปเวิร์กช็อปเพิ่มเติมไหมคะมีเวิร์กช็อปกับพีเตอร์แพนจริงๆแต่ก็คือพีเตอร์แพนค่ะที่เขามีอาการป่วยใช่แล้วก็คือมันไม่ใช่แค่อาการป่วยนะครับคือจริงๆในเรื่องนี้ต้องบอกว่าเราเวิร์กช็อปกันเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างมีจริงๆมันมีความซับซ้อนซึ่งอยากให้ทุกคนติดตามไปด้วยเพราะว่ามันจะมีเรื่องสถานะเรื่องความเหมาะสมเรื่องอาการเจ็บป่วยแล้วเรื่องความที่แบบว่าเรา
คือเราอะป่วยส่วนตัวผมนะเราป่วยแต่ว่าเราอยากดูแลบ้านเมืองด้วยก็เลยทำให้เราต้องมีหลายๆอย่างที่ข้ามผ่านกันไปหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องเมื่อกี้เราขอย้อนกลับไปเรื่องอาหารนิดนึงคือตัวสมุนไพรแต่ละอย่างนะครับคือมันทุกวันนี้มันก็มีจริงๆแต่ว่าบางทีเรากินเราอาจจะไม่รู้ยกตัวอย่างเช่นซีนที่เป็นเมี่ยงกลีบบัวนะครับตัวกลีบบัวเองแอบไปรีเสิร์ชมาเขาบอกว่ามันช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยเรื่องหัวใจอะไรใดๆแม้กระทั่งตัวเม็ดบัวเองเนี่ยจริงๆคือประเทศไทยเรามีสมุนไพรรอบตัวเลยนะจริงๆแล้วมีเยอะมากด้วยใช่ครับแล้วสรรพคุณก็คือดีๆทั้งนั้นเมื่อกี้อะไรนะทางบ้านมีอะไรมาต่อนะครับพี่ไม่เมื่อกี้มีมาบอกว่าอันนี้เป็นแบบว่า behind the scene ที่บอกว่าในซีนเรามีการทานยาจริงๆเรามีการใช้ยาจริงๆโดยที่มีอาจารย์หมอนะคะควบคุมการถ่ายทำด้วยเนาะอยู่กับเราในทั้งเรื่องเลยทุกขั้นตอนของการถ่ายทำวันไหนไม่มีคุณหมอก็มาครับมาช่วยดูแลทุกคนที่กองด้วยต้องบอกเลยว่าบรรยากาศกองนี้น่ารักค่ะเป็นอาจารย์คมสันเนาะใช่ไหมครับเขามาคือเขามาให้ความรู้เรื่องยาแล้วก็ให้เรื่องในการรักษาไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือการจับดูที่ประจรดูธาตุอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนคอยดูแลทั้งหมดเลยก็ต้องให้เครดิตหมอทางนี้ด้วยอุ้ยก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์คมสันด้วยนะคะขอบคุณจริงๆที่แบบว่าช่วยพวกเราแล้วละครแบบเพราะทุกคนตื่นเต้นกับละครเรื่องนี้จริงๆทุกคนรอคอยแล้วตอนเนี้ยใช้คำนี้ได้เลยว่าสมการรอคอยจริงๆนะดูแล้วมันแบบหุ้ยแล้วนักแสดงเรื่องเนี้ยเยอะด้วยแล้วมากฝีมือแล้วเป็นนักแสดงคุณภาพพูดถึงรุ่นพี่หน่อยพี่คิมพี่โอ2คนเนี้ยคุณไลฟ์คราวที่แล้วว่าเขาตลกโปกฮากันมากแล้วตัวจริงเขาก็ตลกมาก พูดหน่อยว่าแต่ละคนมีเข้าซีนกับใครแบบเยอะเป็นพิเศษไหมแล้วเข้าซีนกับพี่โอพี่คิมเป็นยังไงมั่งเป็นยังไงลิงลิงเข้าซีนกับพี่โอพี่คิมก็คือต้องสมาธิ สมาธิค่ะใช่ไหมเพราะเขาจะแบบว่าไม่ได้ทุกคนจะแบบซีขำตลอดเวลาเขาก็บอกว่าเนี่ยมันขำจนแบบเหมือนมากองเหมือนไม่ได้มาทำงานเหมือนมาเล่นเขาอย่างนี้เลยนะเขาบอกกองคุณใช่ค่ะแล้วหลิงไหวไหมเรารับมือกับเขายังไงไหนเราก็คือผู้ที่ไม่มีสมาธิทำไมอย่างนั้นล่ะเราหลุดเราขอโทษแต่ว่าคือเขาพี่เขา2 คนก็คือสดจริงๆก็คือเราบ้าจี้ใช่ไหมไม่ไหวหนูขอโทษเอ็นดูใช่แต่ว่าฉากที่แบบน่ารักก็มีที่เขาฉากกับพี่โอพี่คิมแล้วก็มีพี่ฟอยด้วยพี่ฟอยพี่แพทด้วย2 คนนี้ครับบอกเลยมีซีนกลอนด้วยคือในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่อาหารและยายังมีกลอนอีกเขาเรียกว่าท่องสักวาเป็นสักวาใช่ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันด้วยจะมาอะไรยังไงเอ็นดูหลิงเพราะเขาแบบเป็นคนเรียบร้อยนึกออกไหมแล้วเขาดูแบบว่าโอ้ยคือพี่พูดอะไรนิดนึงก็น่าจะขำแบบฮาแตกไปเลยใช่ไหมหลิงคือเรื่องนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศในกองที่พี่ได้บอกไปแล้วว่าคือจริงๆทุกครั้งที่มาคือไม่มีความรู้สึกแบบว่าเอ้ยวันนี้ต้องมากองอยู่แล้วเราจะรอดไหมนะแต่มันเป็นความรู้สึกที่มาแล้วแบบพอได้เจอกับพี่ทีมงานรวมพี่โอพี่คิมพี่ฟอยพี่แพทด้วยแล้วก็ทุกๆคนนะฮะคือมันทำให้บรรยากาศในกองเนี่ยไม่ได้เหมือนมากองคือพอคัดปุ๊บเนี่ยทุกคนเฮฮากันมากเลยแต่ว่าพอแอคชั่นปุ๊บพี่เนี่ยเข้าคาแรคเตอร์อย่างเร็วไวแต่เรานี่แบบเปลี่ยนมูดไม่ทันอันนี้อย่างที่ลิงบอกต้องใช้สมาธิดีมากใช่แต่ก็คือถือว่าโชคดีฮะถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวด้วยเป็นการฝึกสมาธิที่มากความสามารถขนาดนี้นะใช่เราตัวพวกเราเองอย่างลิงกับปีเตอร์แพนมีไปเวิร์กช็อปกันต้องเข้าซีนด้วยกันเยอะเรามีการแบบละลายพฤติกรรมซึ่งกันและกันไหมเพราะลิงก็แบบน่าจะพูดน้อยนะใช่ไหมดูจริงๆใช่ก็พูดน้อยพูดถึงเรื่องการพูดหน่อยครับของแมนวาดคุณแมนวาดใช่ไหมคะยังไงฮะก็ประมาณนี้แหละค่ะประมาณนี้ก็ประมาณนี้คือพูดคนสงสัยว่าจะพูดไหมก็ต้องไปดูนะคะใช่เพราะจริงๆมันคือปมที่ทำให้เราว่าเมื่อไหร่จะพูดหรือว่าไม่พูดเมื่อไหร่หรือว่าเขาไม่ได้เขียนบทพูดให้ในตอนแรกไม่ใช่แล้วเวิร์กช็อปเป็นยังไงเวิร์กช็อปกับพีเตอร์แพนคือด้วยที่ว่าพีเตอร์แพนเขาเป็นเด็ก
ตั้งใจทำงานใช่นอกจากว่าเราไปเวิร์กช็อปกับทางค่ายเนี่ยเราก็ยังไปเวิร์กช็อปข้างนอกอีกกับครูฮะคุณครูที่คอยช่วยเหลือเรามาตลอดใช่ก็ดีค่ะได้พูดคุยกันมากขึ้นใช่คือตอนแรกอะต้องบอกว่าอาจจะมีความเกรงนิดนึงด้วยความที่เป็นพีเรียดแบบเต็มๆแล้วก็ร่วมงานกันด้วยก็เลยทำให้มีความเกรงนิดนึงว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่ว่าคือผมก็เรียกได้ว่าพยายามดันทุลังตีสนิทกับเขาไม่ใช่น่ารักมันต้องอย่างนี้แหละไม่เพราะเราทำงานเนาะเราก็ต้องแบบว่าและยิ่งเราต้องแบบทำงานกันอย่างใกล้ชิดอ่ะเราต้องคุยกันเยอะๆอย่างเงี้ยปกติคุณชวนคุยกันแบบคุยกันเรื่องอะไรเมามอยสิ่งที่เป็น in common มีไหมตอนอยู่ในกองที่เมากันเยอะตอนอยู่ในกองจริงๆเราก็แทบจะเหมือนอยู่กัน2คนเป็นแก๊งดูโอใช่เพราะว่าคือจริงๆเราก็เข้าซีนกันบ่อยนะครับเราก็อยู่กับหม่อมตวนพี่ฝนหนึ่งพี่ฝนหลวงก็คือเป็นอยู่ในวังแหละก็คือเราพยายามจะตีสนิทด้วยการพยายามจะคุยกันตลอดอะไรอย่างนี้ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็จะถามคือแพนคือด้วยที่ว่าต้องใช้ภาษาแบบโบราณใช่แล้วมีความยากภาษาไทยปกติเราก็มีความยากในระดับหนึ่งแล้วเป็นภาษาไทยโบราณยิ่งมีความแบบใดๆอีกที่ดีเทลเยอะใช่ไหมเยอะต้องไปถามเวลาเราไม่เข้าใจแต่เอาจริงนะครับพอถึงตอนสุดท้ายๆแล้วฝากทุกคนติดตามว่าคือตัวละครมันมีการพัฒนาแล้วตัวหลิงเองก็มีการพัฒนาในพี่หลิงมีการพัฒนาในด้านการแสดงด้วยคือทำให้สุดท้ายแล้วเราสบายเราหมดห่วงนะฮะคือเราก็เล่นกันตามตัวละครกันอย่างเต็มที่จริงเก่งมากครับผมคือเราไปด้วยกันคือบอกแล้วในเรื่องนี้เรามีความเป็นครอบครัวหมอหลวงนะฮะใช่นี่ไงก็คือใช้วิธีการแบบว่า make friends ที่จะสนิทกันด้วยการพูดคุยกันเยอะๆแล้วก็ทำงานกันอย่างใกล้ชิดนี่เขาก็เป็นการละลายพฤติกรรมที่ดีนะทุกคนดูแล้วเอาไปใช้ตามได้นะคะชวนคุยกับเพื่อนข้างๆใครแบบว่าเข้าเรียนใหม่หรือแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบโอ๊ยเขินชวนคุยเลยใช้เทคนิคของปีเตอร์แพนได้คุยกับเขาเยอะๆนะครับแต่ถ้าเขาไม่คุยด้วยก็พออย่าเล่นคือแต่ละคนต้องบอกว่าเราต้องหาการเข้าที่ถูกทางเนาะคือแต่ละคนเนี่ยบางทีเขาจะมีมุมอะไรของเขาอะไรถ้าเราหาเจออย่างเงี้ยช่วงแรกบางคนอาจจะเหมือนแบบไม่ถูกกันด้วยซ้ำแต่สุดท้ายพอจบมหาลัยไปจบมัธยมไปอ้าวเฮ้ยกลายเป็นเพื่อนสนิทที่สุดมีนะใช่เหมือนพี่ได้พันกับหลิงช่วงแรกอาจจะเขินกันแต่ตอนนี้เราชิลแล้วเขินไหมหลิงชิลแล้วไม่เคยเลยไม่เคยแล้วครับไม่เคยแล้วเรื่องหน้าก็คือสามารถรับงานด้วยกันได้อีกนะคะคุณผู้จัดทุกคนฝากด้วยนะฮะฝากด้วยเพราะคู่นี้เรียกได้ว่ามีแค่ใจแล้วนี่แค่ EP แรกนะ EP แรกถึงแม้ว่าเขาจะป่วยนอนบนเตียงแบบเขาไม่ไหวแล้วอ่ะเขายังส่งเคมีเคใจเพราะว่าคุณคนนี้หลิงเขาก็แบบส่งสายตาของเขาไปหาคุณที่กำลังนอนกระสอบกระแสอยู่บนเตียงก็ต้องเอาใจช่วยนะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเพราะว่านางรับยาไปพระองค์ชายก็เริ่มดีขึ้นใช่ใน EP 2 คืนนี้เป็นยังไงครับหลิง EP 2คืนนี้นะคะกำลังจะเปิดตัวนักเรียนหมอค่ะที่กำลังจะสอบเข้าไปเป็นหมอหลวงค่ะใช่ส่วนพี่บัวใช่พี่บัวของเราคือพยายามจะหาวิธีกลับบ้านให้ได้แล้วก็กำลังดูว่านี่ฉันอยู่ยุคไหนกันแน่นะอะไรอย่างนี้ยุคไหนใช่แล้วส่วนของเราส่วนของเราเธอก็คือ EP แรกเธอนอนอย่างเดียวครับอยู่บนเตียงนั่นแหละอาการหนักมากใช่แต่พอหมอหลวงมารักษาอาการดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนเย็นนี้ก็จะได้เห็นความเรียกว่าความน่ารักของเรา2 คนเป็นยังไงจะเริ่มได้เห็นแล้วใช่ไหมใช่ครับอาจจะคลายความสงสัยนิดนึงหรือเปล่าอะไรยังไงต้องติดตามว่าสรุปเขาเป็นใครกันแน่มีความสัมพันธ์อะไรกับเราอะไรอย่างนี้ก็ต้องติดตามความสัมพันธ์ของคู่เรื่องราวของคู่ว่าจะเป็นยังไงเมื่อกี้เราพูดถึงการทำงานกับพี่โอพี่คิมไปพูดถึงรุ่นใหญ่หน่อยดีกว่าพี่ชายชาตยดมกับพี่น้ำฝนหม่อมแม่คือแบบเป็นยังไง
สุดปังทั้งคู่อารมณ์แรงทั้งคู่ว่าท่านหนึ่งก็แบบเป็นคุณหมอหลวงที่แบบว่ามาในลุคแบบสุขุมเหลือเกินอย่างเงี้ยกับหม่อมแม่ที่แบบวีนแตกสุดๆก็คือซีนที่หม่อมแม่ออกนะคะต้องเตือนทุกคนว่าลดเสียงลงนิดนึงไม่ขนาดนั้นคือแบบดิฉันดูแล้วใส่หูฟังแบบหม่อมแม่วีนแตกแต่ก็เข้าใจว่าเขาก็เป็นห่วงเขาองค์ชายพูดถึงการทำงานกับพี่ๆหน่อยเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงหลิงค่ะดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆค่ะแล้วก็พอได้ทำงานคือ EP แรกเห็นเลยว่าหม่อมดวนนะคะอารมณ์มาเต็มแล้วก็คือบางทีแบบเราก็ไปปรึกษาเขาว่าการแสดงอย่างนี้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ประสบการณ์จากเขาพี่เขาให้คำแนะนำใช่ไหมให้คำแนะนำมาดีมากเลยค่ะครับครับของผมใช่ไหมเราล่ะเป็นยังไงบ้างโอ้โหคือต้องจริงๆต้องบอกตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าตั้งแต่ตอนแคสหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพอเราได้บทมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าน่าสนใจบทแล้วมันมีบางอย่างที่เราคลิกรู้สึกว่าคลิกกับตัวเราแล้วพอได้รู้ว่าจะได้เล่นจริงๆก็เริ่มมีความกดดันแล้วพอรู้ว่าต้องเล่นกับพี่ชายอีกพี่ฝนอีกเงี้ยคือเรารู้ตัวเลยว่าต้องทำงานเต็มที่ต้องทำงานเผื่อหลายวันมากแล้วพอได้มาเจอกับพี่ๆอย่างเงี้ยคืออย่างเช่นซีนป่วยอย่างเงี้ยเอาจริงเราก็ป่วยเราก็แบบตาปลือๆของเราแต่พอเราได้มาเห็น EP 1เราเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยคือความที่เราไปได้ถึงจุดนั้นจริงๆมีพี่ๆคอยช่วยเยอะมากเขาส่งอารมณ์อะไรเงี้ยถ้าทุกคนได้เห็นภาพสายตาของเขาแม้กระทั่งพี่ชายเองต้องรักษาหรือแม้แต่กระทั่งตัวพี่ดุ๊กเองที่มาเป็นพญาบำเรอซึ่งมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์พญาบำเรอราชใช่ครับพญาบำเรอราชคือต้องบอกว่าคือเราทำงานมาอย่างเต็มที่กับการบ้านอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเจอพี่ๆคือมันมีความเป็นโฟลว์ไปด้วยกันแล้วพอมันโฟลว์ไปด้วยกันอะไรเงี้ยคือเราก็มีความสุขความสนุกคือพอได้เจอพี่ๆคือเราไม่ต้องห่วงแล้วคือเราไปด้วยกันจริงๆคือเล่นแล้วสบายใจเอาอย่างนี้ดีกว่าคือเล่นกับพี่ๆทั้ง3คนเนี่ยเล่นแล้วเรารู้สึกสบายใจเราไม่กดดันเลยครับโหพี่ถ้าพี่ดูอยู่นี่คือแบบยิ้มแล้วนะไปสุดจริงๆทุกคนไม่มีใครยอมใครเลยเอ็นดูมากไม่แต่ไม่มีใครยอมจริงนะณจุดนั้นนึกว่าดูละครเวทีเอาดีๆคือเป็นละครที่แบบใหญ่มากแล้วอารมณ์ทุกคนใหญ่มากคือเราดูแล้วเราแบบโหมันได้ใจกินกันไม่ลงนะจริงกินกันไม่ลงอย่างนั้นเลยไม่อร่อยไม่ใช่อะไรล่ะไม่ใช่ละครเราอร่อยมากอร่อยทุกตอนนะแม้หรือแม้ถึงแม้ว่ายาจะขมนิดนึงก็เถอะเพราะว่ายากินจริงๆนะมันก็ต้องแบบขมนิดนึงขมเป็นยาหวานเป็นลมขมเป็นยาไงความรักมันก็จะขมนิดนึงแหละว่าไงเฮ้ยเดี๋ยวคุณสปอยแบบนี้ได้ยังไงเพราะคำถามต่อไปเรากำลังจะถามว่ามีคนบอกว่าคุณเป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่จะมีความแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กใจหรือเปล่าคุณคอนเฟิร์มได้ไหมคุณจะมีฉากสวีทที่ให้คนแบบเฝ้ารอหรือว่าพูดว่าสวีทนี่คิดไปไกลแล้วนะหลิงไกลขนาดไหนก่อนแค่ว่าหลิงมีฉากสวีทกับพี่มาสุเขาทาแป้งให้เราด้วยเฮ้ยสปอยล์วะเนี่ยไม่ได้สปอยล์มันอยู่ในทีเซอร์อ๋อเหรอทีเซอร์ออกมาแล้วเหรอทำไมเรายังไม่เห็นนะดูทีเซอร์เดียวกันปะเนี่ยดูทีเซอร์เดียวกันปะเนี่ยเธอทีเซอร์เดียวกันหรือเปล่ามีทีเซอร์คือถ้าทุกคนเห็นอย่างเงี้ยของเรามันยังไม่ชัวร์ไงอ๋อความรักมันไม่แน่นอนใช่เรายังอยู่ในแฟนโซนอ๋อเราจะไปสู่แฟนโซนหรือเปล่าต้องติดตามแฟนโซนแต่เมื่อกี้มีคอมเมนต์มาบอกว่าอยากเห็นซีนจ้องตากันได้ไหมคะวีรพานกับหลิงจ้องแต่ไม่ใช่จ้องด้วยความแบบว่าจ้องตาแข็งลูกจ้องด้วยความแบบรักความรักตอนนี้เลยเหรอได้ไหมขอซีนก็บอกเลยว่าคู่คุณมันมีเคมีเคใจถึงแม้ว่าคุณจะป่วยเราเขินแทนแล้วตอนนี้ฉันชอบหลิงสู้เขาหญิงไทยหลิงคุณแมนวาดสมมุติว่านั่งอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเราสมมติเป็น improvise นะฉันชอบการดีไซน์ซีนของเขาคุณทำอะไรอยู่ไม่ต้องจ้องเราทำอะไรอยู่ร้อยมาลายร้อยมาลายโอเค
แมนทำอะไรอยู่หรือไม่ได้เลย จะไม่พูดอะไรเลย ใครบอกว่าไม่ได้ คุณได้ยิ่งกว่าได้อีก เมื่อกี้โอเคไหมคะ พี่โอเคนะคะ แต่ว่าหญิงไทยเขาบอกว่าห้ามมองผู้ชายนานไม่ใช่หรอ ห้ามสมอยชมายชายตา ใช่ อันนี้ เดียวพอ ไม่ถือว่าเป็นคุณแมนวาดที่อยู่ในยุค 2023 ละกันเนาะอุ้ยแต่เมื่อกี้ก็มองแค่นิดเดียวไม่ได้มองนานไม่เป็นไร เมื่อกี้ไหนบอกว่าไม่เขินยังเขินอยู่เลย ใคร ไม่ได้เจอกันนานใช่ เอ้ยอ๋อจากปิดกล้องไป ตั้งแต่ปิดกล้องไปนะฮะก็เตรียมพร้อมในการที่จะมาโปรโมทเรื่องนี้เต็มที่นะฮะแต่พอได้มาเจอกันก็แบบนิดนึงเขิน ไม่งั้นต้องละลายพฤติกรรมกันอีกรอบเนาะ พอแล้วให้ไปดูกันในละครดีกว่า อ๋อให้ไปลุ้นกัน ใช่ว่าเส้นทางความรัก เออ ของเราจะเป็นยังไงทั้งสองคน ค่ะ อุ้ยคุณแล้วตอนนี้ทีมงานบอกว่าเวลาจะหมดแล้ว เวลาเราน้อยมากโอ้ อยู่ต่อเลยได้ไหม ก็อยากจะอยู่ต่อเหมือนกันแต่เดี๋ยวเราต้องไปโปรโมทต่อด้วย อ๋อโอเค ในตอนนี้คุณมีชาเลนจ์ที่กำลังฮอตฮิตมากค่ะในโซเชียลมีเดียของเรานะคะ นั่นคือเพลงประกอบละครหมอหลวงนั่นเอง นึกว่าอะไร เต้นได้ไหมเต้นได้ใช่ไหม ได้สิ ไม่ได้ครับลืมไปแล้ว เราขอให้เป็นเต้นปิดละกันเนาะตอนนี้ โอเค ขอให้ฝากละครก่อนว่า EP 2 และ EP ต่อๆไปของหมอหลวงให้ติดตามพวกเรายังไงบ้างความสัมพันธ์ของพวกเรามันจะน่ารักกุ๊กกิ๊กแซ่บดราม่าอย่างเงี้ยค่ะเฉลย ค่ะฝากติดตามละครหมอหลวงด้วยนะคะ คืนนี้ EP 2 ค่ะ แล้วก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆ เพราะว่าความสนุกสนานมันจะเพิ่มขึ้นตาม EP นะคะครบรสแน่นอนค่ะ ส่วน EP นี้ความน่ารักของเราความสัมพันธ์ของเรามันจะเป็นยังไงต้องไปติดตามนะคะ ครับผมฮะก็อย่างที่ลิงหลิงบอกเลยครับว่าแต่ละ EP นะครับจะมีความเข้มข้นต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วก็พวกเราเนี่ยจะไม่ได้อยู่แค่ในวังแล้วนะฮะจะออกไปหาเรื่องสน นอกวังต่อไปนะครับแล้วก็แน่นอนครับในเรื่องละครหมอหลวงเนี่ยคือไม่ได้มีแค่เรื่องยานะครับมีเรื่องอาหารมีเรื่องความเป็นประวัติศาสตร์ความเป็นไทยอะไรเงี้ยฝากทุกคนติดตามกันแล้วก็แฮชแท็กหมอหลวง EP 2 ในคืนนี้ว่าจะได้มาร่วมสนุกกันแล้วก็เจอพี่ๆเรียกว่าทวิตเตียนที่ให้ความรู้นะฮะฝากด้วยครับก็เมื่อกี้มีผู้ชมทางบ้านบอกว่าด้วยความที่หมอหลวงของเรามีความอินเตอร์มากๆจริงๆนะ ใช่มีแฟนอินเตอร์ดูด้ พี่ ว คิม ย ก็เป็นลูกครึ่งพี่ ค่ะ โอก็เป็นลูกครึ่งหนึ่งไงก็เป็นลูกครึ่งส่วน ค่ะ ผมนะครับครึ่งลูกนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ ก็ ย ฝากจะเขาบอกว่าอยากให้พูดภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับผมภาษา ชวน อังกฤษ ชวนแฟนๆอินเตอร์แฟนของเรานิดนึง ครับผมHi guys we're Channel 3 actors. This is LingLing here. Hi. And my name is, of course, Peter Pan. And we are with the crew of Royal Doctor. And today's episode is going to be episode 2 now. So hopefully we'll see you guys there. And don't forget to hashtag Royal Doctor episode 2 or Royal Doctor EP2 to join the Twitter community, guys. And hopefully we'll see you guys there. And yeah, let's have fun together. Let's just say that on the next episode forward, there will be a lot of interesting stories and lots of Thai stuff. Let's say like it will be like Thai cultures, Thai medicines, and lots of loves and dramas and action as well. So yeah, we'll see you guys there. Thank you so much for supporting us. Love you guys. Love you And last but not least, don't forget to post your feedbacks, comments via our hashtag Royal Doctor EP 2, 3, 4 until the epilogue. Okay? Yes, thank you so much. See you. Thank you so much for your love and support. And ปิดเป็นภาษาไทยสักนิดหนึ่ง ครับผม ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่รับชมหมอหลวง EP 1 และดู EP 2 ขึ้นดี และ EP ต่อๆไปด้วย และอย่าลืมติด hashtag หมอหลวง EP 2 3 4 ไปจนจบเลยนะจ๊ะให้กำลังใจหลิงหลิงให้กำลังใจปีเตอร์แพนและทุกๆคนในหมอหลวงด้วยวันนี้ต้องขอบคุณปีเตอร์แพนขอบคุณหลิงหลิงนะคะที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ส่งคอมเมนต์ส่งกำลัง
ใจกดไลค์กดแชร์มาให้พวกเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะคืนนี้เจอกันนะจ๊ะ2 ทุ่มเปิดช่อง3กด33ไว้เลยก็คือดูทีวีกด33ดูมือถือกด3 plus นะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะทุกคนนะคะสามารถติดตามค่ะข่าวสารของละครช่อง3นะคะได้ทุกโซเชียลมีเดียของ CH3 Thailand และ3 plus ค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter Instagram และตอนนี้เรามี TikTok อย่าลืมไปกด follow กันเยอะๆนะคะพวกเราวันนี้เราจะลาไปด้วย challenge โอ้นึกว่าลืมแล้ว มากกว่ารักไม่ลืมค่ะไม่ลืม โอเคครับมาเปิดเพลงให้เหรอคนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักที่เจอเคยเจอไม่ว่าเจอ